ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของยิงฟังแชงก้าอีกแล้วนะคะแล้วก็หายกันไปโดนเติบนะคะก็คือช่วงนี้สตรอเบอรี่เยอะมากก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะคะแล้ววันนี้ก็หิมะตกค่ะทุกคนจากที่เรารอหิมะตกคือนานมากปีนี้แบบนานมากนานจริงๆนะคะเพราะว่าแถวที่เราอยู่เนี่ยคือเป็นนอกเป็นนอกมากคืออยู่ห่างไกลความเจริญมากนี่อุ๊ยตกเส้นอะเห็นไหมคือแบบดีใจอ่ะดีใจอีหลีเด้แบบเป็นมือนี่เป็นที่จริงอ่ะมันกระตกกระปิดกระปอยตกกระเป็นกระปิดกระปอยแต่มือนี่แบบหลายมากเขาเลยอ่ะเขาโกกเลยหลายมากยังแล้วนี่กำลังเก็บสตออยู่เพิ่นใส่มาปิดน้ำเบิ่งเต็มเลยปะแบบมือนี่หลายมากตึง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 หลายมากร้อยมันขาวๆกันอีกกันคือตอนนี้หิมะตกหนักมากขาวเต็มเลยเราแบบสตอยังเก็บไปแล้วสตอยังมันยังเด็ดไปแล้วเนาะแต่ก็ต้องมาขนด้วยเพิ่นขนไปเพิ่นก้อนเฮานึงอย่างเสียจนได้เอาห่มอ่ะสองสั้นนะจ๊ะนี่เตรียมเพื่อที่จะมาเอาเฮาแลกไปก่อนเพราะว่าแบบเขาเพิ่นเก็บเฮาสองแต่พอเพิ่นเก็บท่านเก็บแล้วจากน้อยอย่างเพิ่นที่พากันไปแพ็คแล้วเขาก็แบบไปเก็บต่ออย่างเสียแบบมันหลายมากตอนแรกคิดว่ามันที่เสาตกแล้วเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่าที่10 โมงแล้วอ่ะตอนนี้เขาเก็บสตอ3 เฮาตอนนี้ก็เลยประมาณก็ถึงครึ่งจะเป็นสิแล้วเล่นเก็บนี่ก่อนตอนนี้มันไม่ค่อยหนาวเลยตอนนี้คือแบบโอ้โหห้องต่ำหัวห้องต่ำหัวฉันร่มต่ำหัวฉันนะคะตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวแต่ตอนละลายแบบคือหนาวมากตอนนี้ก็เสียงมาเพิ่มแล้วตอนนี้ขาวไปเลยแต่เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะคะทุกคนนี่บรรยากาศคือตอนนี้อยู่ในโฮมแล้วก็จับมือเดียวเลยโฮมหนักมากโอ้โหเป็นขาวไปแล้วอุ้ยนี่เขาไปทำการขนสตรอเบอรี่มาไว้กินอย่างถึงท่ามกลางหิมะอันขาวโพลนเฮ้ยมันมาแต่ไหนวะเนี่ยสตรอเบอรี่ห้ามถึกน้ำห้ามถึกหิมะนะคะขาวจงโพกมันก็ต้องยากขนอีกแล้วตอนนี้แบบเตรียมพร้อมมากโอ้คือมือไก่ข้างหลังอันนี้โฮม2 ชั้นแล้วก็เป็นรถจริงๆขาวไปเลยก็ทำการเก็บเรียบร้อยแล้วเขาก็จะไปขนต่ออีกนะคะต่อไปอีกนะคะแล้วก็เบิดเขานี่ก็ประมาณ2 รถใช่ค่ะแล้วก็ขนสตรอเบอรี่ไปเอ้ยคือไม่ได้ตอนนี้ก็ขนสตรอเบอรี่ไปไว้แล้วเฮานึงตอนนี้มาแล้วเริ่มเป็นวัดซื้อหูกึดๆแล้วนะคะทุกคนแล้วนี่เขาก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่ต่อเอาแต่ได้มาเพิ่มยังเหลืออีกเฮานี่เหลืออีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วก็อีกแถวนึงเพิ่งหิมะตกก็เฮาทางเทิงนี่เขาเลยเห็นนะคือไม่ได้แบบตกหลายทุกเที่ยงอ่ะมันก็ตกอยู่แต่แบบกระปิดกระปอยเนาะแต่ว่าคือแบบตกคือแบบทางอื่นแบบตกหลายมากตกแต่ปีที่แล้วตกหลายกว่านี้แล้วก็หนาวกว่านี้นะปีที่แล้วแบบปั่นสนุได้เลยอะแต่นี่แบบไม่รู้ว่าที่ตกเบิดมือบ่แต่ตอนนี้ก็เริ่มขาวแล้วเดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อก่อนแล้วมาถ่ายบรรยากาศตอนเก็บสตรอเสร็จในเบื้องว่ามันสิแดดออกแล้วน้ำแข็งสิละลายแล้วหรือจังไหนต่ออร่อยเก็บไปกินไปอ่ะหวานมากอืมคือเพื่อนไหนกินเพื่อนดีตรงนี้แหละ
เริ่มมากอะหน่วยใหญ่ก็เก่งใจเพิ่นเริ่มมากก็ได้กินน้อยๆแบบเนี้ยเพิ่นให้แบบเป็นกะละมังไปกินเล่นส่วนอันใหญ่ๆนี่ก็อยากกินก็เด็ดกินแต่ก็บ่กินหลายไปเพิ่นขายซะ เอาไว้เพิ่นขายเพื่อที่จะให้เงินเดือนเฮา ทุกคนตอนนี้เฮาก็เก็บเสร็จเรียบร้อยเก็บสตอคนสตออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปกินข้าวเวลานี้ก็เที่ยงหิมะก็ยังตกอยู่น่ะแล้วก็มีรถมานะคะขาวมากเลยหิมะโอ้ตำหน้าวันนี้ขาวแล้วฮ่าฮ่าถึงแล้วตอนมันละลายอ่ะคือหนาวมากอ่ะต้นแล้วเราก็กำลังจะไปแพ็กสตอร์กันนะคะหนาวแบบบรรยากาศแบบคือในซีรีส์อ่ะหนาวมากเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งที่หิมะที่แบบเป็นน้ำแข็งตกมาพร้อมเป็นน้ำตกลงมาพร้อมอ่ะก็เลยหนาวมากเป็นพิเศษนะคะทุกคนที่บ้านนี่ ตอนนี้แบบเปียกไปแล้วเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้าไปแล้วบ๊ายบาย